โอ้ มา คุณโมเขาหนีไปแล้วอะแต่อีพีนี้มีแต่อยากให้คนโดนโมกโดนมีแต่คนอยากให้โมกโดนยิง งงมากผมงงมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วละ มางั้นเรามาเริ่มรีแคปกันไหมว่าอีพีเนี้ยเป็นยังไงกันบ้าง มาได้ครับ ได้เลยครับ ลุยโลด อ้าว สวัสดีจ้าเพื่อน สวัสดีจ้า คนเยอะนะเนี่ย ไม่รู้จะพูดอะไรเลยเขินวะ มา EP 9เนาะ ครับ EP ผม 9ก็เป็น EP ที่ EP ก่อนจบ EP ก่อน EP ใกล้จะอวสานตามชื่อแคปชั่นที่แอดมินตั้งชื่อห้อง คือ ว่า EP ใกล้ ที่ จะ แล้ว เพิ่ง อ่ะ เห็นชื่อห้อง คือคนนี้ก็จะ EP ที่แล้วผมเขียนว่าเหลือ2 ตอนไง แล้วมีหลาย ๆ คนบอกว่า เนี่ยอย่าเพิ่งบอกติว่าเหลืออีก2 ตอนก็เลยเนี่ย ไม่บอกว่าจะจบแล้ว แต่ว่าเพิ่งเห็นชื่อสเปซวันหรือใจอวสาน ทุกคนต้อง มี อยู่กับปัจจุบันนะครับ มันจะจบแล้วนะครับ ทุกคนบอกว่าการบอกตัวเลขเป็นทริกเกอร์ ว่ามันจะจบแล้ว ก็ EP นี้ก็ที่จริงมันเรื่องก็ดำเนินมาหลาย ๆ เรื่องแล้วเนาะมันก็ค่อยๆคลี่คลายไปทีละเรื่อง2 เรื่อง แล้วเรื่องของวันนี้ที่น่าจะชัดที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของครอบครัว การที่ได้ไปอยู่ คุณพีชได้เข้าไปใน เจอกับครอบครัวของตระกูลหลีครั้งแรก ครับผม ซึ่งก็นั่นแหละครับ ก็เป็นมาอย่างที่เห็นสุดท้ายก็คือ คุณพ่อก็เข้าใจ เป็นซีนที่วันนี้ที่จริงมันมีซีนที่จะยากที่สุดเนี่ย น่าจะเป็นซีนแอคชั่นไหมคุณนราวิทย์ ใช่ครับผมซีนแอคชั่นเป็นซีนที่ยากที่สุดเลยสำหรับ EP นี้ เป็นหนึ่งในซีนที่ยากที่สุดของเรื่องนี้เลยดีกว่า เพราะว่าโดยปกติแล้วตอนเราเวิร์กช็อปช่วงแรกๆเนี่ยคือเราเวิร์กช็อปเข้าคาแรคเตอร์เนาะแล้วก็มีการอ่านบทอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบส่วนน้อยนิดมากๆ ที่อยู่ในการแบบการซ้อมหรือการฝึกสำหรับคิวบู ใช่ ใช่ คือเอาเข้าจริงซีนเนี้ย มันก็เป็นซีนที่จำเป็น เพราะมันจะเป็นซีนที่ชัดเจนที่สุดในการเห็นด้านความเป็นมาเฟียเนาะของทั้งคุณทีและความเป็นบอดี้การ์ดของทั้งคุณโมกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับผม แต่ว่านี่ก็คิดว่าวันนั้นถ่ายทำกันอะวันนั้นเราถ่ายทำกันก่อนหน้าที่ถ่ายซีนเนี้ยเราถ่ายกันทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าเนาะมันเป็นซีนที่เราถ่ายซีนนู้นซีนนี้ถ่ายกับพีชนั่นแหละที่ออฟฟิศ ใช่ครับ อืม ครับ แล้วซีนนี้จะถ่ายหลายรอบมาก ไม่ได้ถ่ายสักที ไม่ได้ถ่ายสักที แต่ว่าวันนั้นถ่ายก็ถือว่าถ่ายกลางฝนเลยถ้าจำได้คือฝนตกนะแล้วก็พยายามให้ปอนใช้ความเป็นนักเต้นด้วยการจดจำท่า เพราะว่ามันมีท่าที่ค่อนข้างจะ คือแม้ว่าจะให้เขาซับซ้อนที่สุดแล้ว แต่ก็ต้องแบบมีท่านิดนึงไม่งั้นมันจะดูเหมือนเด็กตีกัน แต่ว่าก็อันนี้ที่จริงเขียนไปใน X ในโพสต์แล้วว่าแบบว่าเอ้ยเพราะแบบปอนเองก็ต้องแบบต้องจำท่าให้ได้ ตัวทีก็ต้องแบบโอ้โหยากมากกับอยู่ซีนนี้มาต้องเล่นอารมณ์ด้วย แล้วก็ต้องจำคิวด้วยต้องรับการเตะการต่อยอะไรอย่างเงี้ย โมกเองก็สุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเล่นกันหลายทีมากถ้าจำได้เนาะเราเล่นกันหลายคัดมากอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอันเนี้ยก็น่าจะเป็นซีนที่ยากที่สุด แต่ว่าก็แต่ว่าซีนอื่นก็ซีนอื่นสมมติจะอยู่ที่บ้านอาร์เซนี่เนาะจะเป็นที่เขาใหญ่ซะส่วนใหญ่ ครับ อืม ใช่แล้ว อีกซีนหนึ่งที่คนน่าจะชอบก็ได้เป็นซีนของคุณปาร์เกอร์ไหนเล่าให้ฟังสิ อ๋อซีนพาร์เกอร์คุณเป็นคนอยากให้ เข้ามาเล่นไม่ใช่เหรอ ใช่ครับก็จริง ๆ แล้วเหมือนกับว่าในทุกๆ end credit ของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับว่าอยากจะให้มันแบบมีความแบบ feel good เนาะให้มันดูแบบมีความสุขดูมีความ lively อะไรอย่างงี้คุณพ่วงกับณัฐพงศ์ก็เลยมีการบอกว่าเนี่ยอยากได้พาร์เกอร์แบบมาเล่นเรื่องนี้จังเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าพีชอะมีพูดถึงอยู่แล้วว่าเนี่ยแบบเรียกว่าอะไรอะแบบคุณแค่หมาโกลเด้นอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบอยากใช้หมาโกลเด้นจริงๆมาเทียบกันอะไรอย่างงี้เพื่อให้ได้ความแบบความน่ารักความสนุกก็เลยได้พาร์เกอร์มาครับ ก้อนสีน้ำตาลนั่นน่ะนะ ใช่ก้อนสีน้ำตาลนั่น yes แต่น้องก็ให้ความร่วมมือดีเกินคาดนะ ดีเกินคาดเหรอ จริ จริ ง ง
มันเชื่องกว่าที่คิดนะ หรอ คือ คือปกติแล้วว่าอ่าสุนัขหรือว่าสัตว์ที่ใช้เข้าฉากเนี่ย มักจะเป็นสุนัขที่แบบมีความคุ้นชิน มีความฝึกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้มี acting หรอกแต่เขาจะเข้าใจกับเขาจะฝึกได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยคือพักก็ไม่เคยไปปรากฏตัวอย่างจริงจังในฐานะนักแสดงอะอะไรอย่างเงี้ย ได้เจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เจอไฟเยอะๆเจออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังสามารถจะเล่นกับเราให้ได้ แม้ว่าจะแบบเดี๋ยวยืนบ้างเดี๋ยวนั่งบ้างแล้วแต่อารมณ์ของน้องเนาะแต่ว่า ครับ ก็ถือว่าแบบเอ้ยเป็นซีนที่เผื่อใจไว้ว่ามันจะยาวนานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย อืมโอ้ยขอบคุณแทนพาร์เกอร์ด้วยครับ ใช่เพราะว่าตอนแรก แต่ตอนแรกมีปัญหานิดนึง บอกให้นั่งแล้วยืน บอกให้ยืนแล้วนั่ง อ๋อใช่ใช่ผม ก็ ตอนแร ทำ ก ให้ต่อเลยครับ อุ้ยโทษครับ ก็คือครั้งสุดท้ายที่คุณภูวินเจอพาร์เกอร์น่าจะเป็นตอนวันเกิด วันเกิดผมเมื่อตอนช่วงต้นปีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เจออีกเลยจนการถ่ายทำใช่ ก็เห็นบอกว่านิ่งขึ้นก็บอกให้ยืนก็นั่ง บอกให้นั่งก็ยืน จริง แต่พาร์เกอร์แอคทีฟจริงพาร์เกอร์เป็นแบบไฮเปอร์แอคทีฟอะ อืม มากองก็คือวิ่งเล่นทั่วกองสุด สนุกมากๆกับวันที่เป็นพาร์เกอร์มา แล้วทุกคนก็อยากถ่ายรูปพาร์เกอร์ลง แต่ทุกคนก็ได้ถ่ายไปแล้ว ๆเพียกต้องบอกว่าหยุดทุกคนห้ามลงเด็ดขาด อันนี้เป็นนักแสดงความลับ ให้ลงได้ว่ามาเยี่ยมกองก็ต้องทำพี่เองก็ต้องเขียนว่า วันนี้มีคนมาเยี่ยมกองเลย ห้ามห้ามลงรูปน้องอยู่ในซีนอะไรอย่างเงี้ย อืม โอ ใช่ โอเค ก็คือเหลืออีก1 EP ก็1 EP นั้นค่อยว่าก่อน ตอนนี้พี่พยายามจะมานั่งอ่านว่า ในนี้มันมีอะไรใครถามอะไรไว้บ้าง ระหว่างนี้2 คนคุยกันไปก่อน ครับผม โอ้ยเลยเหรอ โอเค เป็นแฟนเขารอฟังอยู่อะไรอย่างนี้ ได้สิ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  มีคนแซวเรื่องว่าแบบพอเรียกพี่เคียนก็เรียกพี่เคียนยับเลยนะอะไรอย่างนี้ อ่าอันนี้หมายถึงว่าพีชหรือว่าหมายถึงสิ่งที่ผู้กำกับนิมิตครับ พูดเล่น ก็มันในเรื่องไง มันสนิทกันแล้วไง มัน ใช่ มันสนิทกันมากๆแล้ว มันก็ต้องเรียกชื่อตามให้มันเหมาะกับความสนิทสนม ครับ ใช่เหมาะกับความสัมพันธ์ ถ้าสังเกตนะคุณพีชเนี่ยเขาจะเรียกพี่เคียนเวลาอยู่กันแบบ2 คนอยู่กันแบบแต่ถ้าเขาอยู่กับคนอื่นเขาจะเรียกคุณเหมือนเดิมคุณหรือคุณทีอะไรอย่างเงี้ย คุณ เพ ที ราะว่ามันก็ประหลาดนะจะไปเรียกพี่เคียนในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เดี๋ยวคนอื่นเขาจับได้ไงว่าแบบเนี่ยมีความสามารถแต่คนอื่นก็น่าจะรู้หมดแล้วป่ะ รู้หมดแล้ว รู้หมดแล้วนี่หว่าใช่ แต่ไม่มันเหมือนไปเรียกไอ้นี่ไง ที่คุณเมมชื่อไว้ว่าถ้าคุณไปเรียกใครว่าเต็งเบบในสาธารณะมันก็แปลกๆอ่ะ อ๋อ นั่นแหละ ก็เลยแบบเป็นดีเทลเล็กๆน้อยๆครับผม ครับ แล้วก็อาทิตย์หน้าก็ EP สุดท้ายแล้วก็มีแฟนปาร์ตี้ด้วย ใช่ เอาจริงๆแล้วรู้สึกเร็วมากนะเหมือนพวกเราเพิ่งทำ first EP กันเอง จริง ตอนถ่ายทำอย่างที่คุณบอกเลยว่าเราใช้เวลาแบบทุ่มเทมากในเรื่องของบทการถ่ายทำถ่ายทำน่าจะประมัน4 เดือนเต็มเลย ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เรียกว่าอยู่กันยาวๆแล้วกันทั้งช่วงเวลาถ่ายท ครับ ำช่วงเวลาออนแอร์แล้วก็นั่นแหละ ก็ช่วงเวลาต่างๆ ก็เราอยู่กันมาสักพักแล้วก็ใกล้ถึงเวลาที่จะต้องเอาตัวละครไปเก็บแล้ว อืม แต่ว่าทุกคนไม่ต้องเศร้าไปนะ เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเกิดทุกคนคิดถึงแบบทีพีชอย่างเงี้ย ก็สามารถกลับไปดูได้เลยมีให้ดูทั้งแบบทุกตอนแบบไม่ต้องรออาทิตย์ต่ออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยหรือสำหรับใครที่แบบคิดถึงพวกเราก็ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ป่าบนฟ้าก็ได้นะครับ โอ้โห ย้อนไกลมาก ย้อน แต่ก็ ไกล จริง มากให้ดูกัน มี จุก มีอีก3-4 เรื่องเลย ๆใช่ อืมผมอยากรู้คือพอดีเห็นซีนไอเนี่ยซีนที่มันเป็นที่คุณไปกับทีกับเอสใช่ปะ อืม คือไอวันนั้นที่มันบู๊กันเนี่ย คือยากไหมที่จะถ่ายซีนบู๊นั้นอะ
จริง ๆ แล้วอะก่อนหน้าเนี้ยอย่างที่คุณบอกไปว่าเราอะจะเตรียมถ่ายซีนเนี้ยหลายรอบแล้ว แต่ว่าด้วยเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยหรือฝนตกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเลยทำให้แบบว่าไม่ได้ถ่ายใช่ไหมก็พอรู้ว่าจะเล่นซีนนี้ตอนเย็นอะตอนแรกเคยคุยกับทางพี่เอกไว้ว่าเนี่ยพี่อยากจะให้มันบู๊ประมาณไหนพี่เอกก็เลยบอกว่าเนี่ยอยากให้มันจะดูมีความแบบมาเฟียนิดนึงแต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องแบบมีครูสอนคิวบู๊มาสอนอะไรเงี้ยก็วันที่ เราย้ายโลเคชันใช่ไหมตอนนั้นคุณกลับแล้วเพราะเราถ่ายที่ออฟฟิศของคุณทีก่อนแล้วตอนนั้นน่ะมันเป็นคิวไนท์แล้วของเรื่องคิวบูอะไรเงี้ยก็มีครูสอน acting เกี่ยวกับพวกคิวบูมาด้วยก็ตอนแรกก็ต้องซ้อมหนักเพราะว่าเขาบอกว่าต้องจริงจังเพราะไม่งั้นมันจะไม่เนียน อ๋อเข้าใจได้เพราะว่าในเรื่องคือพวกคุณก็เป็นบุคคลที่ชำนาญปืนแล้วก็ชำนาญการต่อสู้หมดเลย ใช่แล้ว เป็นส่วนน้อยของเรื่องนี้มากๆที่จะได้เห็นอะไรเงี้ยพอแบบทางพี่เอ็กซ์ก็เลยบอกว่าเนี่ยเราต้องจริงจังนะเพราะว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่สาธารณชนจะได้เห็นแบบคุณทีเขาเป็นมาเฟียจริงจังสักครั้ง สาธารณชนด้วยนะ สาธารณชน ไม่ใช่คนดูนะ อุ้ย S underscore RVP สวัสดี เข้า ครับ มาฟังแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับ คุณโมกเป็นไงบ้าง ไม่เจอกันนานนะครับ คิดถึงจังเลย ไปเที่ยวประเทศต่างๆมาเห็นถ่ายรูปมาซะสวยเลย ใช่ ขออนุญาตไปลาพักร้อนมาครับ ไม่เจอกันนานเลยนะ อ๋อ เดี๋ยวเจอแน่บอส นี่ไงจักรพรรดิ สวัสดีจ้า จักรพรรดิ เฮ้ยมาด้วยสวัส ส ดี วัสดี จ้า จ้า อันนี้คือ จ้า คือคุณสองคนอยู่ญี่ปุ่นด้วยกันเหรอ ใช่ ใช่แล้ว อ๋อพวกเธอสองคน เออแล้ว เนี่ย เมื่อไหร่จะกลับมารีบมาซ้อมแฟนปาร์ตี้เลยพวกผมไปซ้อมกันมาแล้วเมื่อวาน อืม ค ไม่ รับ ผมซ้อมอยู่ ซ้อมแฟนปาร์ตี้หรือซ้อมอะไรกัน ไม่ผมซ้อมแบบว่าให้เขาส่งคลิปมาแล้วเต้นตามไง อ๋อ เมื่อวานบอกเลยเมื่อวานบันเทิงมากเมื่อวานซ้อมกับเพื่อซันต้า ใช่ บอกเลยว่าทุกโชว์ที่พวกเราได้เตรียมไปเนี่ย ทุกคนไม่น่าจะคาดถึงจริง ๆ นะ ก็คาดไม่ถึงใช่ปะ ใช่คาดไม่ถึงเลย ไม่น่าถึง คาดไม่น่าถึง จริง เฮ้ยเพื่อนที่ เปิ พี ดมาก็เอาเลย เพื่อนที่พีก็มาแล้ว เพิร์สสังคมให้อภัยแล้วเพิร์ส สวัสดีครับตะวัน กลับมาออนไลน์แล้วเหรอครับ คุณ ครับผม อ้าวตะวันออนไลน์แล้วเหรอ ใช่ครับผม มีอะไรจะพูดกับสาธารณชนไหมครับ เอ่อขอโทษครับ ตะวันออฟไลน์ฮะ นี่ไง คุณทำตัวน่ารักขึ้นมาเนี่ย แบบคิ้วๆเนี่ย คุณก็เลยกลับมาออนไลน์แล้ว ใช่ค ส รับ วัสดีครับทุกท่านครับ มีคุณเป็นต้นแบบฮะคุณปอน โอ้โหนี่มีซันต้าพีพีด้วยครับผม อืม คุณอรันครับ คุณมีอะไรจะพูดกับตะวันออฟไลน์ไหมครับ อลันก็จะออฟไลน์ไปด้วยแหละครับ อุ้ยออฟไลน์ไปอยู่ด้วยกันเหรอครับผม อยู่กันทุกวันเลยช่วงนี้ โอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อยู่ด้วยกันอีก ทุกวันเลย หวานมาก ไอ้เพิร์ดมึงหวาน อัน มา นี้ ก เสียงใครวะ เสี เนี่ย ย งใครอ่ะ ฮะ เสียงใคร ฮัลโหล ฮัลโหล เมื่อกี้เสียงใครอ่ะ น่าจะเอสป่ะ ไม่น่าใช่เอส ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ผม อ้าวแล้วใครอ่ะ ใครก็เฉลยตัวไปสิ อ่ะ เฉลยเลย แนะนำตัว ใคร สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนนท์กรพัฒน์ครับจากศิลปินจาก Riser Music ครับ อ้าว อันนี้ คุณเล่นเรื่องนี้ด้วยเหรอ สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักแสดงใหม่นะครับผมนักแสดงรับนะครับ ไม่ได้เล่นกูไม่ได้เล่น นักแสดงรับนะครับผมนันทกลพัฒน์นะครับ เอ๊ะแป๊บนึงคุณไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ ไปปล่อยข่าวอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนก็เข้าใจว่ากูเล่นเดี๋ยวก็คาดหวังให้กูออกมาอีก แป๊บนึงพี่ไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ ก็กูมาเที่ยวกูมาเจอมันเนี่ย อ๋อโอ้อยู่ไอ้นี่นี่ คุณออมเพิ่งตามไปดิ ใช่กูตามไป โอ้โหตกใจหมดเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เนี่ยผมอยากรู้ว่าคุณเพิร์ดนิ้วการเต้นเป็นไงบ้างครับ
ทำได้ดีนะเมื่อวานเนี้ยทุกคนทำได้ดี เดี๋ยวเต้นมันเกี่ยวเลยเนี่ย อันนี้ไงมีโชว์พิเศษไง อ๋อ เอ้ยเริ่มเข้าท่าเข้าทีแล้ว มีท่าไหนแบบว่าอยากแนะนำไหม ไม่ผมต้องถามคุณดิคุณเป็นแบบไลแคนน่ะ ผมต้องให้คุณสอนผมสิ นี่ไงมีซานต้านี่แจ๊สสปุกนิกอะ แจ๊สไปปะปิยองกุ๊กกุ๊กไม่ แจ็ค ใช่ เปอร์แจ็คเปอร์ หัวใจเปิดก็พอ โอ้โห อ้าว เอ้ยแต่ผมชอบเรื่องนี้มากเลยนะผมชอบพวกคุณเล่นกันมากเลย ดู โด ทุก น อี ใจ พีเล ใช่ ย เลยอะเด จริง ผมชอบคุณมากเพื่อน ขอบคุณมากครับ แต่ผมชอบอย่างหนึ่งในอีพีนี้นะ แบบชอบมากเลยคือแบบอลันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อตะวันจริง มันจะมีซีนหนึ่งที่พวกเราเล่นกันอ่ะ เป็นซีนที่อะไรวะ ๆ บันได ใช่บันไดแล้วก็ต่อเนื่องมาที่เราคุยกันตรงสวนอ่ะโคตรตลกเลย แล้วคือแบบก็คืออลันคือขอทุกอย่างจริง ๆ คือผมยอมทำทุกอย่าง ผมยอมทำสิ่งที่คุณทีขอในอีพีหนึ่งก็ได้ คุณทีก็เลยเนี่ย ไม่ทำแล้วเป็นคนดีแล้ว นี่พระเอกเลย เนี่ยขนาดลีเมอร์เดินผ่านยังไม่ชายตาแลคิดเอาแล้วกัน โอ้โห โน บริการโมไม่ต้องมาคอยรับทิชชู่ให้แล้ว หมูคอพโมขายไปเลยอ่ะ เนี่ยตอนนั้นอ่ะ คุณโมงไม่ต้องผมว่ามีคุณพีช เนี่ยผมอยากรู้แบบเวลาแบบคุณทีเขาพูดจาเบียวๆเนี่ย คุณโมกเขาขำบ้างปะ เดี๋ยวผมตอบแทนให้ก็ได้คุณโมมีขำบ้าง คุณโมกขำคุณโมกอมยิ้ม คุณโมกุ้มปิ่ม ว่ามีคนพูดถึงฉากนี้หน่อย อันนี้โมกต้องเป็นคนมาแบบทำให้กระจ่างหน่อย คือฉากสุดท้าย ตอนที่คุณทีกับคุณพีชเขาเล่นกับหมา แล้วคุณโมกอ่ะทำหน้าทำตา ทำหน้าทำตาอยู่ที่มุมหนึ่ง คุณโมกจำได้ใช่ไหม he love his job ไงครับ จำได้ มีคนเขาบอกว่า อันนี้เอสหรือโมกอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ทำให้คนดูกระจ่างขึ้นหน่อยครับ ก็เป็นเสียงในหัวโมแล้วกัน ที่จริงแล้วพี่ว่าโมกเป็นอย่างนี้โมกเป็นอย่างนี้แหละ เหม็นความรัก อะ เหม็นความรัก อืม ว้าว ว้าว ว้า อาจ ว จะเขินได้นะ ยังไง เฮ้ย ต่อ ซีน ครั นั้ บ น แอดมิน ซีนนั้นพวกคุณได้อิมพอไว้กันปะ ซีนไหนนะ อ๋อซีนที่พวกผมกับภูวิเล่นด้วยกันนะ เยอะ จริง ๆ แล้วทุกซีนที่เป็น end credit เขาจะมีบทมาให้ลางๆแบบทางทีมเขียนบทกับพี่เอกเขาจะเขียนบทมาให้แบบ มันก็ไม่ลางนะ แต่ว่ามึงเติมทุกอันเลย เอ้าเพื่อกิ มัน น มิ ไม่ ก เคยล้าง กูไม่เคยเขียนล้าง ไม่คุณเขียนมา แต่ว่ามึงอะเล่น ผมก็ เล่นจริงซะจนมึงลืมไปแล้วว่านั่นมันคือบทหรือตัวจริงหรือตัวละคร มันก็ต้องใส่ให้สุดดิโถเนี่ยเป็นรอยยิ้มของทุก EP ให้ทุกคนเลยเนี่ย ไอ้นี่ไงพี่เอ็กซ์แบบ quality actor นี่เขา เมธอด acting เป็นตอด acting ตั้งแต่นี้แล้ว เขา จบแล้วจบ EP 5ที่วิ่งลงทะเล ผมจำไม่เคยได้แล้วที่คุณบอกว่าให้วิ่งหล่อๆลงทะเล ผมจำตั้งแต่บอกว่าให้วิ่งไปแบบยังไงก็ได้อะให้ดูตลกที่สุดอะ สรุปอาทิตย์หน้าทุกคนคืนตัวละครมีคุณทีไม่คืน อยู่ในใจตลอดไปอ่ะ คุณทีอยู่ในใจตลอดไป ใช่ แต่ว่าก่อนคืนเนี่ย รอคุณมาซ้อมแฟนปาร์ตี้ก่อนเนี่ย เนี่ยต้องถามนี่ ต้องถามเฟิร์สซันต้าเป็นไงครับผมซ้อมแฟนปาร์ตี้ไปเป็นไง ผมชอบมาก ผมรู้สึกชอบกับโชว์ที่พวกคุณเลือกมามากอ่ะผมอยากให้ทุกคนได้ไปดูวันนั้น อืม ผม แล้วคุณจะชอบแบบผม ผมขอสปอยนะครับผมขอสปอยสิ่งนี้ในเวทีนี้คุณจะได้เห็นเพิร์ด PPE เขาเต้นนะครับ จริงฮะจะไม่เคยเห็นในสิ่งที่ผมไม่เคยทำมาในชีวิตมาก่อนนะ คุณทีครับคุณทีคิดยังไงกับท่าเต้นบ้างครับ ถ้าเต้นนะครับ ถ้าเต้น ใช่ครับ คือแบบ
โดนใจใช่เลยอะครับ อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เลยอะมันอิ่มความสุขในใจอะรอดูอาทิตย์หน้าดีกว่า มันโซะมาก เดี๋ยวพี่เอกอาจจะมาเต้นด้วยหรือเปล่านะ เฮ้ยพักก่อน special guest special เอ guest อ มีคนบอกว่าทำไมอารันขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วต้องใส่หมวก แดดมันร้อนครับ แดดมันร้อน เอ๊ะทำไมอลันเวลาแบบเข้าสตูผมสั้นแล้วก็ออกมาแล้วก็ผมยาวแล้วก็ออกมาอีกทีแล้วก็ใส่หมวก นั่นไงแฮร์พีทไงแฮร์พีท เอ ยุคนี้ อ แล้วใช่ปะล่ะ มึงก็พูดตรงๆเกิน เป็นดาราเนี่ยปกติอาชีพนายแบบเขาจะต่อผมอะไรอย่างเงี้ยเป็นประจำอยู่แล้วเดี๋ยวเขา ใช จะ ่ เราจะไม่รู้ผมที่แท้จริงของนักแสดงหรอกของดารานายแบบหรอกเราจะไม่รู้เนี่ยเป็นอย่างนั้นแหละ พี่เอกครับหรือซีนนั้นอารันใส่วิก ทั้งเรื่องอะตอนอารันใส่วิกจริงๆเป็นผมอารันซีนเดียวคือซีนที่ต่อยกันในสตูดิโอนั่นคือผมจริงๆ แต่นอกนั้นคือใส่วิกหมดทั้งเรื่อง มีคนพูดว่าทำเพิ่งมารู้สึกว่าปอนนราวิทย์กับวิลเลียมจักรพัฒน์หน้าตาคล้ายๆกัน เนี่ย คล้ายเหรอ นั่นน่ะสิ ก็คล้ายอยู่คล้ายเหรอคล้ายเหรอ เขาก็ เนี่ย ได้ ถามพี่อนนท์อยู่ว่าคล้ายไหม ในวิลเลียมลองถ้าเกิดคล้ายแล้วไหนลองถ้าเกิดมันเหมือนพี่น้องกันไหนลองพูดแบบคุณทีพูดสักประโย โอ้ ค โห ให้ฟังหน่อยดิ แม่หาเรื่องให้กูแล้วพี่ มึงชีวิตจริงมึงก็ไม่ได้เบียวน้อยไปกว่านี้หรอก ไม่เราชอบสไปเดอร์แมนเหมือนกัน ใช่เออว่ะ จริง ใช่ แล้วดันบังเอิญมาชอบด้วยกัน อืม ผมแต่มันเป็นพี่น้องกันอีกโอ้โหจะ ต้องพูดว่าอะไรต้องพูดว่าอะไรแบบขอคำแบบคำยอดฮิต รักฉันมุ้ย เดี๋ยวบอกว่าเนี่ยแบบ โอ้ยอันใหม่นี่ใช่ไหมรักฉันมุ้ย อ่ะโมกรักฉันมุ้ยไป โมกคุณโมกครับ รักฉันมุ้ยหน่อยครับอ้าว โมกเงียบ คุณโมกหายไปในปุยเมฆหายไปละ ไม่จะบอกว่าชอบมากคือตอนที่ ชอบมากเลย เอ้าทำไมอ่ะ พี่เพิร์ดเลยพี่เพิร์ดเปิดไมค์ปุ๊บผมชอบมาก ชอบมากแล้วรักมุ้ย ผมชอบมากครับ อ่า คือตอนที่ดีแอคคือไม่รู้เลยว่าไปถ่ายซีนนี้กันมา แล้วคือเห็นพร้อมทุกคนครั้งแรกก็แบบโดนเส้นจัด รักชิงมุ้ยยังไงนะพี่เอ็กซ์มันยังไงไหนพี่เอ็กซ์ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ คุณเป็นคนมาขายผม ผมมันเกิดยังไงขึ้นนะตอนนั้นผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ คือซีนนั้นนะเป็นซีนถ่ายก็คือในบทมันเขียนว่ารักฉันไหม อืม อ่า พี่มุ้ยนั่งอ่านคอมเมนต์อยู่นะทุกคน อยากให้เล่าตอนที่รวมตัวกันหน่อยได้ไหมคะ ซีนไหนที่หลุดเยอะที่สุดกั้นหัวเราะยากที่สุด อยู่ในอีพีต่อไปครับ แต่เรายังไม่เคยรวมกันครบเลยนะ6 คนอ่ะใช่ปะที่อยู่ตอนเนี้ย ยังไม่เคยรวมครบกัน แต่ว่าเรามีตอนหนึ่งอ่ะที่คุณต่อยพีชอ่ะที่คุณต่อย อืม ภูวินในเรื่องอ่ะ แล้วแต่ว่าตอนนั้นอ่ะผมอยู่ห่างๆไงที่มันจะเป็นตอนที่คุณทีนั่งกดคอมพิวเตอร์อยู่ดูรูปอ่ะโชคดีนะสินั้นเราไม่ได้ไปพูดอะไรกันเนี่ย จริง แค่นั้นก็ขำแล้ว นี่นึกถึงไอ้ตอนนั้นน่ะไอ้ตอนถ่าย teaser ทีเซอร์จำได้ปะ ดีนะไม่มีซีนนั้นนะที่ถูกตัดทิ้งออกไป จับมือกันเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนนั้นฮาจริง นั่นหา เอ้ยแต่ จริง เราสามารถเปลี่ยนเป็นหกเหลี่ยมได้นะ เนี่ยพอมีวิลเลียมกับเอสเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นหกเหลี่ยมก็ได้นะ โอเค หรือเป็นเจ็ดเหลี่ยมก็ได้นะ ไม่ผมนึกถึง คนเนี่ย ไอ้ตอนถ่ายทีเซอร์ผมนึกถึงตอนผมเรียนลูกเสือตอนที่มันจับมือกันอะ โคตรปั่น
เราทำเป็นซีนพิเศษก็ได้นะ เดี๋ยวทำซีนในบนแฟนปาร์ตี้เลยนะซีนนั้นนะเดี๋ยวเล่า เจ็ดเหลี่ยม เจ็ดเหลี่ยม อีกคนหนึ่งเป็นใครเป็นบอนนี่ใช่ บอนนี่ใช่ อืม โอ้เพิ่งเห็นคนฟังสเปซเกือบ30,000เลยอะ เยอะมาก ผมเลยเงียบเนี่ย ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะตื่นเต้น เราดูคอมเมนต์แล้วก็ตอบเลือกตอบสักนิดนึงไหมจะได้แต่ไหนเขาพิมพ์มาแล้ว ได้เลยครับ ผมรู้ว่าวิลเลียมเอสอยากตอบมากครับ และแน่นอนว่าพวกผมสองคนอยากตอบไม่เท่าพวกคุณสองคนแน่นอนครับเฟอร์นันต้า แล้วผมรู้ว่าคุณปอนคุณอยากพูดมากครับ อยากพูดเหรอครับเนี่ยเว้ยแต่ผมรู้สึกว่าคนที่จะลีดคำถามในการช่วยผมดูเนี่ย น่าจะเป็นคุณเอ็กซ์ณัฐพงศ์นะ เงียบเลยทีนี้โอเค เลือกอยู่ ไม่ป็นไร เลือกอยู่ มา เลือกอยู่ คุ เลือกอยู่เลือกอยู่คุยไปก่อน เอ้ยเนี่ยขออะไรเนี่ยอ่านกำลังนั่งอ่านคอมเมนต์อยู่ฮะ อืมคำว่าอวสานพูดเบาๆก็เจ็บ โอ้ยมันทิ่มแทงหัวใจเลยเหมือนกันไม่ต้องพูดแล้ว นี่ไงผมเห็นเลยท็อปคอมเมนต์เอ่อคุณบอดี้การ์ดมีสิทธิ์ที่จะโดนหักเงินเดือนอีกไหมคะ คุณเคียน อืม เดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเล่าเกี่ยวกับพวกหักเงินไม่หักเงินอีกรอบนะครับผมแต่ว่ารอดูอาทิตย์หน้านะฮะ บอกเล โอ้ ย โหสงสา ตึง ร ใจ นะเป็น แน่ บอน ดี้ อน การ์ดยังโดนหักเงินอีก แต่ว่าเขาไม่ลาออกนะ คุณโมกอะต่อให้เนี่ย คุณโรมเขามาบอกแล้วไงว่าเนี่ยจะเพิ่มเงินให้3 เท่าเขาก็ยังซื่อสัตย์กับเราอยู่อะทำไมอะครับ คุณโมกทำไมคุณโมกถึงแบบไม่ไปกับคุณโรมล่ะ คุณโรมเขาอุต คุณ ส่าห์ คุณทีเขามีดีอะไรอะครับคุณโบ ผมไม่ได้ทำงานเพื่อเงินอยู่แล้วครับ นี่ อ๋อทำงานเพื่ออยู่กับน้องชายบอส ข้อดีอาจจะยังไม่เห็นเหมือนกัน อุ้ยแรง เราเล่น คำถามที่จากคุณลวิลาที่เป็นนักเขียนนิยาย ถามถึงทุกคนเลย เขียนว่าจะจบแล้ว เอาถึงตอนเนี้ย EP 9เนี่ย ซีนที่ชอบของแต่ละคนคือซีนไหนพูดแต่ชื่อซีนก็ได้พูดถึงซีนไหนที่นึกออกก็ได้ อาจจะไม่ที่สุดก็ได้เอาซีนที่พิกอัพมันเด้งขึ้นมาในหัวก็ได้ครับ พี่พีชก่อน ถ้าของผมที่ชอบที่สุด จะมีซีนไอ้นี่ครับผม ฉันพร่ำบอกเธอเช้าค่ำว่าภายใต้การดูแลของฉัน กู เธ ว่า อ แล้ จะ ว ปลอดภัย แต่เธอก็ยังคิดจะหนีกันไปเนี่ยนะ พี่เชียรัต ฉันเดาถูกที่ อัน ที่ผ นี้ มเขีย ช น อบที่สุดเลยครับผม ที่ผมเขียนไปว่าคนที่มาโค้ชผมแอนได้แอนเองในรายการไลฟ์เฮาส์เนี่ย มันเนื่องจากว่า คือผมอะแอนให้ปอนดู แล้วปอนเนี่ย ด้วยความที่เป็นสกิลนักเต้น เวลาเขาแอนเนี่ย มันจะเหมือน มันเหมือนท่าโคริโอกราฟ มัน ออก เหมือน มา ท่าเต้น ใช่เหมือนท่าเต้น แล้ว โพวินทุกคนบอกว่า นี่ยังดูเป็นท่าเต้นอยู่ มันต้องแอนให้แบบแอนให้อย่างนี้นี่ดูท่าเต้นอยู่คือปอนเขาเลือดนักเต้นเขาก็จะสูงมากแล้วเขาแอนก็จะดูเหมือนท่าคอนแทคกล้ามเนื้อบริเวณอก ก็นี่แหละครับ ของคุณต่อมาเป็นของคุณเพิร์ดครับ ครับผม คุณเพิร์ดคุณเพิร์ดหัวร้อนทุกคิว ไม่มีคิวไหนที่เข้ามาด้วยไม่หัวร้อน ผม จริง สงสัยมากเลยว่า ครับ คือแบบเพอร์ซันต้าสามารถถ่ายซีรีส์แบบหนึ่งเรื่องออกมาได้ยังไง เพราะว่าทุกครั้งที่ผมเห็นคุณเข้าด้วยกันคุณมองหน้าแล้วคุณขำกันตลอดเลย ใช่ไอ้เรื่องนี้ยากมากตอนแรกไม่คิดว่าจะหัวร้อนขนาดนี้นะตอนที่แบบคุยกับพี่เอ็กซ์เนี่ยแต่ชอบชอบแบบตัวละครมันมีอะไรให้เล่นเยอะดีอ่ะก็มันมาก ก็ถ้าถามว่าชอบซีนไหนเหรอชอบซีนที่ทะเลาะกันนะครับพี่เอ็กซ์รู้สึกว่าซีนนั้นแบบสนุกดีแบบส่งกับต้าแบบมันดีอะครับ ส่วนตัวก็นี่เดาถูกอีกแล้ว คือจริงๆแล้ว ซีนนี้เป็นซีนอารมณ์ปะ ใช่ใช่ที่แบบ แต่ซีนนั้นพวกคุณเล่นกันดีมาก แบบดีมากเลยทั้งคู่อะ นี่ พีทอีกแล้วเหรอพีทเหรออะไรเนี่ยแล้วก็โดนตบ1 ทีเรียกสติ นี่ ขนลุกจริงอันนี้ขนลุกจริงๆแล้วตอนนั้นก็แบบว่ามองหน้า2 คนแล้วคุยกับต้าว่า ตบจริงได้ไหม
ซึ่งคนที่ควรจะถามอะไม่ใช่ถามตา ต้องถามเพิร์ด ต้องถามเพิร์ดเนี่ย ก็ ผ คือ ม แบบ ครับ ก็ช็อกจริง ๆ ว่าคือปกติเวลาเจอแบบเจอน้องตอนเช้าเงี้ยตอนที่เพิ่งมากองที่บอกว่าวันนี้หัวร้อนวันนี้หัวร้อนอีกแล้วนะคิวนี้หัวร้อนอีกแล้วนะแล้วเพิร์ดตอบมาว่า หัวร้อนทุกคิว ใช่อีกแล้วเหรอ ทุกคิวเลย อ่ะคราวนี้ไปที่คุณนราวิทย์ ครับผม อ่า โอ้พูดถึงซีนที่ชอบที่สุดเนี่ยเลือกยากมากเลย แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงที่ป๊อปอัพมาในหัวตอนแรกเลยเมื่อกี้นี้ก็คือเป็นซีนตอนจบ EP 3เนี่ยแหละ ที่เป็นตรงฝนตก เพราะว่าจำได้ว่าตอนนั้นที่เราถ่ายทำกันอ่ะ คือ เรามีน้ำฝนที่ค่อนข้างจำกัดเนาะเพราะว่าตอนนั้นมันก็เป็นแบบเป็นช่วงหน้าฝนกำลังจะเข้าหน้าหนาวอะไรเงี้ย ซึ่งวันที่เราต้องการฝนอย่างที่คุณบอกไปว่า ฝนไม่ตกเลย แต่ว่าวันที่เราไม่ต้องการฝนคือฝนตกฉ่ำแต่ทีเนี้ยแต่ผมรู้สึกว่าโดยรวมแบบพอเราถ่ายทำเสร็จแล้วพอมันออกมาอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันสวยมากๆ ครับ โอเค ก็เดาไว้เหมือนกันแต่กำลังเต็งมาอีกซีนหนึ่งแต่ว่าก็ถือว่า ซีนไหน ถูก คุณคิดว่าผมชอบอีกซีนหนึ่งคือซีนไหน ไม่บอก คือผมคิดว่าเพราะตัวผมเองอะผมชอบซีนนี้ที่สุดซีนฝนที่สุด อืมเอ่อแต่ว่าตอนแรกผมเดาว่าคุณจะชอบซีนเอ่อเช้าค่ำเหมือนกับภูวิน อุ้ยเช้าค่ำผมก็ชอบ อืม แต่ว่าอุ้ยเลือกยากอ่ะ ก็เลยเลือกซีน EP 3แล้วกัน โอเคไปต่อไปครับ คุณสุภะ ครับผม อ่ะ เออ ชอบที่ป๊อปอัพอาจจะไม่ชอบที่สุดก็ได้แต่ป๊อปอัพขึ้นมาป๊อป คือถ้าเป็นซีนที่ป๊อปอัพขึ้นมาเลยอ่ะ แล้วแบบคือ คือยังไงนะ อ๋อผมไม่ได้เปิดไมค์แล้วเมื่อกี้ มาถ่ายแป๊ ผ บ ม หนึ่ง ผม อ่ะ พูดอยู่คนเดียว โอเค ผมจะบอกว่าถ้าแบบซีนแรกที่ขึ้นมาเลยว่าแบบชอบอ่ะคือซีนที่เล่นกับโรม แต่ว่ามันยังไม่ออนมันอยู่ EP 10 อ้าวก็เฉลยแล้วสิว่าลมมา EP 10 อ่ะ เออ อาจจะไม่มาก็ได้เป็นมุก อาจ ต จะ ล ไม่ ก ก็ได้ ได้โปรดเถิดสวรรค์ ครับ อ่ะแซม อื มี่ ม มาที่ของ ก็จะเป็นซีน ถ่าย นั้นครับผมแต่ว่าอีกซีนหนึ่งอ่ะที่แบบรู้สึกว่าเป็นซีนที่ขำสุดเลยสำหรับผมนะคือซีนทะเลซีนแรกที่วิลเลียมเข้ากับปอนภูวิน แล้วก็โมก อืม ไอซีนยื่นปืนอ่ะ อืม อ่า คือผมรู้สึกว่าแบบแต่จริงผมมาชอบโลนั้น ชอบซีนย่างกุ้งก็ชอบซีนแบบตอนเช้าก็ชอบครับ ครับซีนทะเลอันหนักหน่วงวันนั้นเป็นวันที่ฝนตกทั้งวันทั้งวี่ ใช่ที่นั่งคุยกับภูวินกลางฝนน่ะ อ๋อใช่ โอ้โห อันนั้นก็เป็นวันมหันตภัยของเราเหมือนกัน เหมือนตอนนั้นจำได้ว่าแบบว่ามันต้องเทคเดียวแล้วก็ไปเลยอ่ะเพราะว่าฝนมันเริ่มหนักแล้ว คือซีนที่คุยกันเรื่องว่าซีนที่นั่งที่เหมือนชงพันช์อะไรกันอยู่สักอย่างชนเครื่องดื่มสักอย่างถ้าทุกคนจำได้นะครับซีนที่นั่งอยู่บนบันไดที่มีไฟ แล้วก็คุยกันเรื่องว่าคุณโดมสองคนนี้คุณโมกก็คุณโดมอาจจะต้องไปอยู่ในอีกมุมโลกใดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจำได้ไหมซีนนั้นทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าน้องตากฝนอยู่นะครับ มีแค่ร่มเล็กๆ พอจะให้ตัวน้องไม่เปียก แต่ว่าระหว่างข้างคานขาเนี่ยไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกแบบไม่หยุดเลย แต่เราต้องถ่ายให้จบนะครับ ก็นี่ต่อไปที่จักรพรรดิเลยครับ จักรพรรดิไปแบบโอ้โหวันที่จักรพรรดิไปก็คือจักรพรรดิเช้ายัน หนั เย็ ก น หน่วงมากจักรพรรดิทุกคิวที่จักรพรรดิไปอะ ผมบอกเลยว่าซีนที่นายจักรพรรดิชอบคือซีนที่เขาใหญ่แน่นอน
อุ้ยรู้ใจกันด้วย เฮ้ยเดี๋ยวมาลอง ไม่อันนี้เดาลองตอบอย่างอื่นดูสิ เขาเปิดไมค์ไหมหรือเขาอยู่ไหม ได้ซื้อเน็ตมาไหมนะ เปิดไปนะ แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงครับ อ่างั้นเราข้ามไปที่เซนต้ายังนี่เนาะ ครับพี่เอกได้ เซนต้าเท่าที่จำได้ เท่าที่ถ่ายมาฉากไหนที่แบบป๊อปอัพขึ้นมาที่เราชอบที่สุดมาแล้ว กลับมาแล้ว ได้ยินแล้วปะ ได้ยินแล้ว โอเค เมื่อกี้พูดตั้งนานไม่มีใครได้ยิน อ่ะ โอเค งั้นกลับมาที่จักรพรรดิก่อนมาจักรพรรดิซีนไหน เป็นซี ที่ นซีนที่เขาใหญ่เหมือนที่พีเอสบอกเลย ใช่ เอ่อจริงๆมันมีสองซีน แต่ว่าให้เลือกซีนหนึ่งแล้วกันเป็นซีนรวมที่แบบว่าถ่ายกับพี่บอลพี่ภูวินแล้วก็วิลเลมเอสก็รู้สึกว่าเป็นซีนตรงโต๊ะพูลอะที่เป็นซีนใหญ่ที่แบบเชื่อมจนแบบไปเออเป็นปาร์ตี้ตอนท้ายๆใช่ ก็รู้สึกว่าชอบตั้งแต่แบบว่าเราพูดกับพี่เคียนว่า อะไรนะแบบเข้าใจเลือกนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะไรที่คุณพี่เคนพูดว่าสินสอดทองมั่นอะไรยังไม่ได้ขออะไรอย่างเงี้ย อ่า ใช่ ใช่ชอบซีนนี้แล้วก็เชื่อมมาจนแบบว่า ถ่ายรูปแบบแฮปปี้เบิร์ a เดย์อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรความสัมพันธ์ดีๆที่แบบว่า ไม่เคยมีเค้กมาก่อนปะใช่ปะ ใช่ แต่คิดว่าเราไม่เคยมี ใช่ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเป็นอะไรแบบเป็นโมเมนต์ดีๆแบบ รู้สึกว่ามันดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อมไปแต่แบบว่า ทุกคนแบบว่ามีความสุขมากทั้งหมดเลยทั้งสี่คนแบบเอ่อดื่มกันมีความสุขปาร์ตี้อะไรเงี้ยใช่รู้สึกว่ามันเป็นแบบมูดดีมากกว่านั้น แบบมันคือซีนท้ายๆด้วยรู้สึกว่า ใช่ ทุกคนใจกันอะไรเงี้ยใช่แล้วก็เมากันได้สมจริงสุด มีคนบอกว่า คุณโรมบอกคุณเคียไปฟังเพลงงัดทางงัดมาจากไหน ๆ นั่นสิแล้วตอนแรกอ่ะ คือตอนถ่ายเนี่ย คือไม่คิดว่าจะเอาเสียงไงก็เลยร้องไปก่อน สรุป สรุปมีเสียงด้วย มีเสียงด้วย แต่ถ้าซีนที่พี่ชอบของวิลเลียมนะคือซีนที่คุยกับพีชตอนที่ถ่ายที่พัทยา อ่า ที่ยากๆเลยจำได้วิลเลียมจำได้ไหมที่แบบบทมันยาวมาก จำได้ที่ มันเป็นซี อันนั้น ที่ ยาวจริง ที่ ซีนสุด พูด ท้ายก่อนจะปิดโลนั้น เพราะว่าแบ ความ บ สัมพันธ์ลึกซึ้ง ใช่ แต่แบบออกมาพอตัดออกมาแล้วแบบดีมากอะไรอย่างงี้รู้สึกแบบ ใช่แล้ว เป็นซีนที่ยากด้วย แบบ ยากทั้งอารมณ์ทั้งการพูดทั้งไดอะล็อกอะไรอย่างเงี้ย ใช่เพราะพี่ภูวินก็แบบเชียร์อัพอยู่ว่าแบบว่า เอาเว้ยเอาหน่อยอะไรเงี้ยเพราะแบบยากมากเป็นซีนที่ยาวที่สุดในเรื่องที่ผมเล่นละอะไรเงี้ย ใช่วิลเลียมพูดนั้นนะตั้งแต่เล่นมาในซีนเนี้ยพูดยาวสุดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพูด ใช่ ทีแบบหลายหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ชื่นชมว่าทำออกมาได้แบบผลลัพธ์ออกมาดีมาก ขอบคุณครับ โอเคต่อมาคนสุดท้ายและแซนต้ามาติดตี้ไว้มา ของผมเหรอพี่โอ้จริงๆ ชอบหลายซีนมาก มี มาเลย ซีนคุณทีปั่นๆเยอะเลยที่ผมชอบ ก็มีดีไว้ใน TikTok เยอะเลยครับ แต่ว่าถ้าให้เลือกที่ป๊อปอัพขึ้นมาก็น่าจะชอบเหมือนพี่เพิร์ดครับ พี่รู้สึกว่าได้ระเบิดอารมณ์แล้วสนุกดีครับ คุณชอบตะวันเหรอครับ ในเรื่องอาจจะยังครับ ในเรื่องคุณชอบไปแล้วครับ แปลว่า แล้วที่มาร้อง แปลว่าใน ขอ ชีวิต คุณ จริง ที คือชอบเหรอครับ เสียงใครเนี่ยเสียงใคร ถ้าเสียงใครเนี่ย ดื้อมาก ต่อครับคุณแป๊ะต่อเลย ครับ โอ้คุณมาทิ้งบอมอย่างนี้ แล้วคุณทิ้งผมนะ คุณธนพล น่ารักกว่า น่ารักว่าน่ารัก น่ารักอ่ะ เขินอะ อย่างดีเลยอ่ะ ครับก็ประมาณนั้นครับ ครับ ซีน ได้ ที่ชอบ ครับ
โอเคโอเค พี่กำลังหาคำถามอื่นนี่เราจะไปคำถามที่อีกสัก3 คำถามน่าจะพอแล้วนะแล้วไหมคุณแอดมินหรือว่ายังไงนะครับ คุณแอดมินช่วยหาหน่อยสิ ได้ค่ะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเดี๋ยวแบบว่าก่อนจะสุดท้ายก่อนจะปิดสเปซใดๆเดี๋ยวเรามีให้พูดถึงตัวละครกันด้วยเนาะเพราะไหนๆก็มาถึงแบบ EP ใกล้สุดท้ายแล้ว เพราะว่า EP หน้าก็อวสานแล้วอะค่ะ อุ้ยคุณแอดมินชอบพูด ชอบ ผ พูด มไม่ได้เป็ ย้ำ น นะ ค ครั น บ พูดนะ ทุกคนเชื่ออย่างว่าผมไม่ใช่แอดมินอะ ยังไงนะครับ ให้พูดถึงตัวละคร ใช่เราได้พูดถึงตัวละครของมาว่าตัวเองก่อนก็ได้ค่ะ ว่าแบบว่าอยากพูดอะไรถึงตัวละครนี้หรือว่าอยากฝากอะไรถึงตัวละครบ้าง สั้นๆก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องเหลื ค่ะ อไปพูดบนเวทีบ้าง ครับ เริ่มที่ใครดีครับ มาผมพูดก่อนก็ได้คุณ ได้ ที เลย ครับผมจริง ๆ ก็อยากขอบคุณคุณทีมากๆเลย เพราะว่ารู้สึกหลงรักแล้วก็ชอบตัวละครตัวนี้มากๆ คือมันก็จะมีทั้งความยากแล้วก็ความง่ายที่มันแบบต้องบาลานซ์ให้ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมในช่วงเวลาที่ได้ถ่ายทำมาจนถึงวันนี้ที่ใกล้จบแล้วก็รู้สึกว่าชอบคุณทีมากๆ ก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่เราจะจำไว้ไปตลอดเลยครับผม แล้วก็อยากขอบคุณสักหน่อยแล้วกันขอบคุณคนเขียนบทมาก ๆ แล้วก็คุณลลิวาที่แต่งนิยายมาก ๆ เลยที่เขียนตัวละครอันนี้ขึ้นมาครับใช่ชอบมาก โอเคครับ ต่อไปครับคุณพีชเลยครับ ครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูพีชีอารัตน์นะครับผมก็เป็นตัวละครที่เอ่อไม่ง่ายสำหรับผมเลยครับผมแล้วก็เอ่ออยากให้คนดูเวลาดูลองอยู่ในมุมพีชบ้างแล้วจะน่าจะเห็นหลาย ๆ มุมมองของทุกตัวละครในเรื่องนี้เลยนะครับผมก็ดีใจที่ได้มาเล่นแล้วเป็นคนถ่ายทอด เป็นบุคคลธรรมดาที่มาถ่ายทอดเรื่องราว นั่นล่ะ มือไปโดนปุ่มปิดไมค์หรือเปล่า บุคคลธรรมดาที่มาถ่ายทอดเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาของคนในจักรวาลนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ พี่โมกหน่อยพี่โมกบุคคลผู้รับรีแอคแห่งชาติ ครับผมก็ เอ่อ แล้วมันเงียบอะโมก อ๋อ มือไปโดนปุ่มปิดไมค์อีกแล้วครับ โอเค มา เมื่อกี้ Take 2 อยู่ ครั แค่ บ ต้องเองเหรอครับ แค่ครับ เมื่อกี้เดี๋ยวเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้ครับ ก็ ขอบคุณพี่คุณโมกครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้พาคุณโมกมารู้จักกับทุกคนด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบคุณโมกเป็นคนที่มีความมาชัวร์มากๆมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ แล้วก็มีคนแบบคุณโมกในชีวิตเนี้ยก็แบบทำให้เราอุ่นใจ ก็เอ่อขอให้ทุกคนมีคุณโมกเป็นของตัวเองนะครับ วิมา ต่อไปครับ คุณโรมครับ ครับ สวัสดี ค ครับ รับ ใช่ โอเคก็เพียงแบบเอาใหม่ก็คือ เออก็คือก็ขอบคุณตัวละครโรมมากครับก็รู้สึกว่าจริงๆเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่ทำให้ผมในกองอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบสร้างมูดบวกๆให้ทุกๆคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกมีความสุขมากแล้วก็จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ challenge กับผมเหมือนกันเพราะว่าเป็นเรื่องที่2ซีรีส์แล้วผมรู้สึกว่ามันยาก challenge ที่สุดเลยแบบในทุกๆ process เลยอย่างเงี้ยแม้ว่าต่อให้จะได้ออกมาไม่เยอะมากแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันก็ยังยากอยู่ดีสำหรับผมเนี่ยแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบครับไม่ว่าจะเป็นซีนไหนก็appreciate แล้วก็รับรู้ตลอดครับผม โอเคครับ มาพี่เพิร์ดครับ ครับผมก็ ขอบคุณตะวันเหมือนกันครับ ดีใจที่ได้เล่นเป็นตะวัน เพราะว่าไม่เคยโดนด่าเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต ก็จริงๆก็มีอะไรให้เล่นเยอะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้รับบทนี้ครับ ก็รู้สึกว่ามันท้าทาย
ท้าทายกับเรา แล้วก็รู้สึกว่าเป็นบทที่ก็ชอบนะรู้สึกได้ระเบิดอารมณ์หลายๆอย่างแบบนี้แล้วก็ดีใจมากที่ได้กลับมาทำงานกับปอนภูวินพี่เอ็กซ์วิลเลียมเอสบอนนี่ทุกๆคนมากๆในเรื่องนี้รักทุกคนมากครับผม ครับผมโอเคมาพี่ต้ามา Love you too ครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาเป็นอลันฮะก็ตั้งแต่ได้เป็นอลันก็ไม่ค่อยมีใครจะเรียกชื่อเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่จะเรียกแต่ลีเมอร์ เจอหน้าก็จะเจ้าลีเมอร์น้อย ครับ ก็รู้สึกว่าอลันเป็นตัวที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็สนุกมากๆที่ได้เล่นกับนักแสดงทุกๆคนครับ ดีใจที่ได้เล่นกับพี่เอกด้วยครับผมสนุกมากๆครับ ครับผม โอเค ก็ยังไงครับต่อดีครับแอดมินครับ ประมาณนี้ป่ะ แล้วก็เนี่ยอยากจะขอบคุณพี่เอกมากๆเหมือนกันนี่สุดท้าย โอ้ เกือบสุดท้ายขอบคุณ โอ พี่เอก เค มากๆเหมือนกันที่กำกับซีรีส์เรื่องนี้มา แล้วก็ทำให้เรื่องนี้ออกมาเป็นมีสติหน่อยคุณทีที่ทุกคนชอบขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณที่เลือกพวกเราทุกคนให้แมทช์กับทุกตัวละครที่พี่ที่ไม่ว่าจะเป็นคุณทีพีชหรืออลันโมกโลมตะวันอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณทุกคนที่เป็นนักแสดงที่ดีของพี่นะครับ ไม่มีนักแสดงคนไหนใน6-7 คนเลยรวมบอนนี่ด้วย จริงๆ ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นพี่กอตจิเจเจอ่าสแตมป์หรือว่าใครที่อาจจะยังไม่ได้ที่ลืมเอ่ยชื่อไปนะครับ ที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่หลายๆคนที่มาสนุกด้วยกันอย่างเงี้ยจริงๆเรื่องนี้มันมีเรื่องที่มีความแบบต้องเข้าใจต้องเชื่อต้องสนุกไปกับโลกใบเนี้ยโลกของคุณทีอ่ะโลกที่มันไม่ได้ปกติมากในบางซีนอย่างเงี้ยทุกคนก็สนุกไปกับมัน แล้วก็พร้อมจะ explore ไปกับมันก็ขอบคุณด้วย ขอบคุณคนดูที่เข้าใจความไม่ปกติอันนี้แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับอ่าประมาณนี้ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวเผื่อมีโอกาสได้พูดอีกใน EP หน้านะครับ ก็ก็ของพี่มีเท่านี้ มันมันส่วนคำถามต่างๆเนี่ยอ่านอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเลยจะเดี๋ยวพี่ถ้าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับงานโปรดักชันแล้วพี่ตอบได้พี่จะไปตอบให้นะเดี๋ยวคืนนี้จะแบบบางอันจะตอบให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่แสดงความคิดเห็นกันอย่างสนุกสนาน แล้วก็สังเกตเห็นทุกรายละเอียด หรือไม่สังเกตเห็นก็ตาม แต่ว่าพูดถึงแบบทุกๆแทบจะทุกซีนเลยมันจะมีคนไปพูดถึงอะไรทักอย่างหนึ่งอะอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณสำหรับความใส่ใจที่ที่สนุกไปด้วยกันกับพวกเรานะครับ ประมาณนี้ครับ ครับ ขอบ ผ คุณ ม ครับ โอเคงั้นวันนี้ยังไงดีครับ คุณแอดมินประมาณนี้ไหมครับ หรือว่ามีอะไรให้น้องๆฝากเป็นพิเศษไหมครับ จริงๆแล้วประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าในแบบว่าอยากให้แบบหินเล็กๆหรือสปอยเล็กๆว่าเราจะได้เจอกับอะไรที่ EP สุดท้ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยากให้หินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยว่าต้องเตรียมอะไรบ้างเสียงกรี๊ดไหมหรืออะไร จริงๆแล้วผมว่า EP สุดท้ายจะเป็น EP ที่ครบรสในเรื่องของความสุขจริงๆแล้วเพราะว่าไหนๆถึงแม้ว่ามันอาจจะมีหนังทุกเรื่องหรือซีรีส์ทุกเรื่องเนี่ยผมว่ามันมีตอนอวสานหมดแล้วแต่ว่าในอวสานสำหรับเรื่องเนี้ยผมเชื่อว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ยิ้มไปกับมันแน่นอน เพราะว่าทั้งในเรื่องแต่ละซีน end credit คือบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนน่ะน่าจะชอบมากๆที่สุดในซีรีส์เรื่องนี้เลยครับครับ ตามนั้นครับ อีพีหน้าก็เตรียมไปดูตอนจบบริบูรณ์ถ้าภาษาละครนะเขาเรียกว่าจบบริบูรณ์ ก็เตรียมแบบจบบริบูรณ์อวสานแล้วนะครับ ก็ไปร่วมโมเมนต์นั้นด้วยกันสำหรับใครที่ได้ไปดูงานเอ่อที่เป็นแฟนปาร์ตี้นะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้เป็นดูแฟนปาร์ตี้ก็จอยไปด้วยกันได้ครับ เราดูไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็พูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนชอบอะไรไม่ชอบอะไรหรือว่ามีอะไรที่แบบตรงกับที่คิดตรงกับใจอะไรอย่างเงี้ยก็แชร์กันได้เหมือนเดิมครับ ส่วนมีอะไรหินเนี่ยไม่รู้จะหินอะไรละครับ เพราะว่าที่จริงแล้วสปอตก็ตัวอย่าง next week ก็น่าจะเอ่อก็น่าจะเห็นความสุขก็เลยกนะอารมณ์กับพลังความสุขมาอยู่แล้ว ก็เราติดตามกัน EP หน้านะครับ โอเค โอเคค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ว่าต้องขอบคุณทุกคนนะคะ
สำหรับใครที่ยังไม่ดูอันคัทนะคะ ก็สามารถไปดูอันคัทที่ iQIYI ได้นะคะ ตอนนี้แบบน่าจะมีแบบว่าแฟนๆเริ่มดูอันคัทกันแล้วอะไรเงี้ย ถ้าชอบก็อย่าลืมติด hashtag มาพูดคุยกันได้ค่ะ ครับผม โอ ขอบ เค คุณแอดมินครับ มีท่านไหนอยากจะฝากอะไรหรือว่าอยากพูดคุยอะไรอีกไหมคะ อ่ะ น่าจะไม่ งั้นไม่เป็นไร งั้นขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคืนนี้ เดี๋ยวเราไปอยู่กันที่ X กันต่อ ครับผม ได้ค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบ ค คุณ รั นะ บ คะ ขอบคุณทุกคนนะ ขอบ คะ คุณครับ ขอบคุณทุกคน ค นะค รั รับ บ ขอบคุณค รา รั ตรี บ สวัสดิ์ ส นะ วัส ค ดี รั ครับ บ ครั รา บ ตรีสวัสดิ์ พูดสิ พูดสิ ราตรีสวัสดิ์นะคนดื้อ พันดีครับ มันดีแล้วแน่นอน อย่าดื้อหมดไปนั้น ไป เอ็ด ดี พูด กว่า ว่าเอ็ดพูดหน่อยไปเอ็ดพูดหน่อยไปเร็วคุณ ฮะ โม่คุณพูดหน่อยเราปิดจบแล้วนะที่สวัสดิ์คนดื้อแล้ว ราตรีสวัสดิ์นะครับ คนดื้อ คนดี ไป ครับโอเค ไป ขอบคุ ละ ณครับไป บ๊า แล้ ยว ครับ าย สวัสดีครับ